วัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับและสวัสดีเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับ EP นี้ทางช่องบอส TTC Channel ก็มีงาน DIY โคมไฟนะครับเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะออกแนวสไตล์วินเทจมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเหมาะสำหรับตกแต่งห้องรับแขกหรือห้องนอนนะครับส่วนวัสดุและวิธีการทำนั้นไปรับชมได้เลยครับ